ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับเพราะว่าข้างนอกนี่มันยุงเยอะมากเลยยุงเริ่มกัดเพราะว่าผมไม่มียากันยุงนะครับตอนนี้ผมกำลังฟังเสียงจิ้งหรีดเสียงเขียดร้องนะครับเสียงธรรมชาติร้องนะ